สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมขับรถอยู่ถนนสายราศีสไลยบ้านเมืองแคนนะครับช่วงนี้นี่เป็นช่วงฤดูการทำนานะครับฝนตกแล้วเขาก็เริ่มเขียวขจีแล้วนะครับบรรยากาศดีมากๆนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาทุกท่านชมทุ่งนาแล้วก็เข้าไปชมบรรยากาศภายในบ้านเมืองแคนตำบลเมืองแคนอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับไปชมบรรยากาศเลยครับ